สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่แทนนี่แทนนะคะหวังว่าทุกคนคงจะสบายดีอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแตนก็จะกลับมาพบกับเพื่อนๆในวิดีโอการแกะกล่องนะคะก็เป็นสิ่งของนะคะชิ้นหนึ่งจากหลุยส์วิตตองอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะก็มากับกล่องของเขานะคะซึ่งเป็นสีสันที่สวยงามมากๆเลยนะคะก่อนที่เราจะได้ไปดูวิดีโอนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งผ่านเข้ามาชมวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะก็แตนเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของการรีวิวกระเป๋าแบรนด์นะคะการแกะกล่องการเปรียบเทียบการรีวิวนะคะแล้วก็มีการสไตล์เสื้อผ้าบ้างเป็นบางครั้งเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถกดติดตามกันได้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแตนเนี่ยได้อะไรมาเดี๋ยวขออนุญาตวางกล่องนิดนึงนะคะสิ่งของที่แตนได้มาก็จะมากับแคร์บุ๊กเลตนะคะแล้วก็มากับถุงผ้านะคะ2ชิ้นแบบนี้เลยเพื่อนๆก็คงจะพอเดากันออกนะคะว่าเป็นรองเท้านั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแตนเนี่ยได้ตัวไหนมานะคะเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยนะคะท่าดา ก็เป็นตัวนี้เลยนะคะก็เป็นรองเท้าผ้าใบอีก1คู่จากหลุยส์วิตตองนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ติดตามแตนมาสักพักนะคะก็จะเห็นว่าแตนเนี่ยทำแกะกล่องนะคะรองเท้าผ้าใบของหลุยส์วิตตองรุ่น Runaway Sneaker ไปแล้วนะคะตัวนั้นก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะใช้ดีมากถึงขนาดที่แตนเนี่ยได้ไปลองตัวนี้ที่ร้านนะคะที่ช็อปก็เกิดอาการตกหลุมรักนะคะก็คืออยากได้ตัวนี้มาอีกนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า Front Row Sneaker นะคะก็มีลักษณะเป็นแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวแตนให้ดูด้านข้างนะคะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ด้านข้างอีกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านหลังนะคะก็เป็นตัวโมโนแกรมนะคะที่มีลักษณะความเป็นมันวาวนะคะเป็นคันวาสของเขาแล้วก็มากับเชือกสายรองเท้าที่เป็นสีดำนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นของรับเบอร์โซนะคะก็เป็นสีขาวนะคะแล้วก็จะมีป้ายของเขาหลุยส์วิตตองนะคะด้านนี้ก็เหมือนกันหลุยส์วิตตองแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมากับหนังแก้วนะคะหรือว่าหนังเพชรเทนนะคะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ดีมากนะคะก็มีน้ำหนักเบาแล้วก็ในเรื่องของไซส์นะคะรองเท้าผ้าใบของหลุยส์วิตตองเนี่ยจะรันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยเนาะโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นทางไซส์ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยแตนจะใส่อยู่ที่ไซส์36หรือว่า36ครึ่งนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยแตนจะต้องดาวไซส์นะคะหรือว่าจัดไซส์ที่เล็กกว่าไซส์ของตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่34ครึ่งนะคะก็เกือบ2ไซส์เลยทีเดียวนะคะก็คือต้องดาวไซส์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยแตนแนะนำว่าให้ไปลองก่อนนะคะเพราะว่าแตนเนี่ยคือต้องสั่งแบบว่า3ครั้งนะคะกว่าจะได้ไซส์ที่ตัวเองต้องการนะคะก็คือ34ครึ่งเนาะแตนเนี่ยเป็นคนที่เท้าค่อนข้างเล็กด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแตนก็แนะนำเพื่อนๆว่าให้ดาวไซส์ประมาณ1ไซส์ถึง1ไซส์ครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะด้านในก็เป็นสีดำนะคะตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักเบาแล้วก็ใช้ดีมากนั่นรองเท้าที่มีลักษณะเป็นโมโนแกรมอาจจะดูมีอะไรเยอะแยะมากมายพอเวลาใส่ไปจริงๆอ่ะแตนว่าเขาไม่ได้ดูเยอะนะคะเนื่องจากว่าเขามีลักษณะความเป็นสีดำอะไรแบบนี้เนาะนะคะก็เป็นตัวที่น่ารักแล้วก็ใช้ดีนะคะตัวนี้เนี่ยจะมาในราคา$645สหรัฐบวกภาษีนะคะเดี๋ยวแตนก็จะคูณเป็นเงินไทยคร่าวๆนะคะแล้วก็ขึ้นไว้ที่หน้าจอให้เพื่อนๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ20,000ต้นๆเงินไทยอะไรประมาณนี้นะคะแตนว่านะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวแตนก็จะพยายามมาสไตล์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าเวลาที่แตนใส่รองเท้าผ้าใบของหลุยส์วิตตองคู่นี้เนี่ยแตนแต่งตัวนะคะเข้ากับลุคเสื้อผ้าการแต่งตัวยังไงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามแตนทาง Instagram เนี่ยก็สามารถไปติดตามได้เดี๋ยวแตนก็จะพยายามลงรูปนะคะการแต่งตัวนะคะเป็นอินสปิเรชันให้กับเพื่อนๆแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะไม่ได้แฟชั่นจ๋าอะไรแต่ว่าก็เป็นสไตล์ที่ตัวเองชอบนะคะเดี๋ยวแตนจะให้ดูไซส์บายไซส์นะคะเทียบเคียงกันกับตัวของRunaway Sneaker นะคะก็คือตัวนี้เป็นตัวที่แตนได้มาก่อนนะคะก็ค่อนข้างมีความแตกต่างกันนะคะเดี๋ยวถือให้ถนัดมือนิดนึงนะคะเห็นไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะตัวนี้จะให้ลุคที่ดูแบบว่าสบายๆแคชชวลกว่ามีน้ำหนักเบากว่าแต่ว่าตัวนี้ก็จะให้ลุคที่ดูกิ๊บเก๋นะคะดูเท่ๆแล้วก็เวลาใส่ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีความสูงเพิ่มขึ้นนะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยลักษณะของเขามันจะค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็น้ำหนักจะเยอะกว่านิดนึงนะคะแต่เนี่ยก็มีแพลนที่จะมาทำรีวิวเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะก็เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอาจจะชอบรองเท้าผ้าใบของหลุยส์วิตตองแต่ว่าต้องตัดสินใจซื้อตัวเดียวนะคะอาจจะเนื่องด้วย
ปัจจัยหลายๆอย่างนะคะงบประมาณอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นแตนก็จะมาทำเป็นวิดีโอการรีวิวเปรียบเทียบแล้วก็ช่วยเพื่อนๆตัดสินใจนะคะว่าถ้าเกิดว่าจะต้องซื้อตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะซื้อตัวไหนนะคะแล้วนั่นก็เป็นตัว Front Row Sneaker นะคะที่แตนอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะอย่างที่บอกเดี๋ยวแตนก็จะพยายามมาทำวิดีโอสไตล์นะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยแตนก็จะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะถูกใจกับวิดีโอนี้ของแตนอีกเช่นเคยนะคะไม่ทราบว่าโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่านะคะสำหรับตัวรองเท้าตัว Front Row Sneaker จากหลุยส์วิตตองตัวนี้นะคะสำหรับแตนแล้วเนี่ยแตนชอบมากๆเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบอีกเช่นเคยนะคะถ้าชอบยังไงเนี่ยแตนก็ฝากกดไลค์นะคะให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะคะก็แตนก็จะได้รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย enjoy ที่จะชมวิดีโอของแตนนะคะแล้วก็เป็นการโปรโมทช่องของตัวเองด้วยให้มีคนรู้จักนะคะแตนก็จะได้มีกำลังใจที่จะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกต่อไปนะคะสำหรับวันนี้แตนต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบาย